สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบกีตาร์2ตัวนะครับกีตาร์วีล่านะครับวีล่ามินิแคมเปอร์นะครับกีตาร์ตัวเล็ก36นิ้วนะครับไซส์เล็กไซส์ GS mini เนาะท็อปโซลิดสปูตไซส์แอนด์แบ็กเป็นน่าจะเป็นมะฮอกกานีหรืออาจจะเป็นสเปเล่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นมะฮอกกานีนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบเสียงกันกับตัวนี้นะครับOM Handmade OM ของผมเองของวีล่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นซาตินนะครับแล้วด้านข้างไม่แน่ใจว่าเป็นซาตินเหมือนกันไม่แน่ใจว่าเป็นแลกเกอร์หรือโพลียูริเทนนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยทั้งหมดเป็น French finish นะครับเป็นเชลัก French finish นะครับทั้งตัวฟิล์มมันก็จะบางกว่าเสียงมันก็จะดีกว่านิดนึงไซส์ก็แน่นอนครับตัวนี้36นิ้วตัวนี้41 นิ้วไซส์ OM ปกติตัวนี้ไซส์ GS mini เนาะเราลองมาฟังเสียงกันดูนะครับว่าไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่มันแตกต่างยังไงเสียงของ responsive top โน้ตแต่ละโน้ตมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนกับเจ้าตัวเล็กนี่นะครับเดี๋ยวลองมาฟังกันเลยเริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับ
บร้อยนะครับสำหรับการเปรียบเทียบเจ้ากีตาร์ตัวเล็กเนาะกับกีตาร์ตัวใหญ่นะครับก็ท็อปโซลิดสปูตเหมือนกันเลยแล้วก็แบ็กแอนด์ไซด์เป็นมาฮอกกานีเหมือนกันนะครับต่างกันที่ไซส์แล้วก็การจูนการแต่งจูนไม้หน้าและไม้หลังนะครับก็เสียงเป็นยังไงชอบแบบไหนลองคอมเมนต์กันดูข้างล่างนะครับวันนี้เราลากันแค่นี้สวัสดีครับ